Use hand sanitizer to keep 'Always practice social distancing, wear face masks, and use hand sanitizer to keep everyone healthy. Thank you. เราต้องไปร้านเสื้อนะไม่ใช่ปกติต้องชื่อโมซ่าวิกตอเรียส่งเกอรี่ส่งเกอรี่เอาไหมล่ะยังไม่ได้เลี้ยงเลยนะ
เราอะไม่ได้เป็นเพื่อนเขา เป็นเอ